สวัสดีทุกคนด้วยนะคะขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Emma Wu Channel นะคะวันนี้เนี่ยเราจะพาทุกคนไปเล่นพร้อมกับจัดเลี้ยงตัวใหม่นั่นเองนะคะนั่นก็คือนี่จะมาชิบะตัวนี้นั่นเองมาเดี๋ยวให้ดูภาพชัดๆเลยดีกว่าเจ้าตัวนี้นี่นะคะบอกเลยว่าเป็นตัวที่น่ารักไม่แพ้ตัวอื่นเลยนะคะน่ารักสุดในตอนนี้เลยก็ว่าได้เพราะว่าเจ้าตัวนี้ตอนนี้นะคะฮอตมากนะคะในเหล่าบรรดาสัตว์เลี้ยงนะคะเพราะว่าเพิ่งเข้ามาใหม่เนี่ยก็มีคนรุมซื้อรุมเปกันเรียบร้อยแล้วค่ะโอ้โหถือว่าเป็นตัวที่สุดยอดเลยนะคะงั้นเดี๋ยววันนี้เราจะไปเล่นกับเจ้าตัวนี้กันดีกว่าไปเลยโอเคมาแล้วมีคนไม่เตรียมพร้อม1 คน โอเคเรียบร้อยครั้งนี้เล่นตัวอะไรดีขอเล่นเป็นนี่ละกันค่ะปืนตัวปืนเอาไปยิงอัดหน้าฆาตกรโอเคเร็วมาแล้วโอเคทำไมต้องใช้เสียงเพลงนี้ด้วยเสียงมันลุ้นมากเลยอะไม่ชอบเลยเกลียดเพลงลุ้นน้องหมานี่ไงน้องหมาของเราน้องหมาเหมือนมีป้ายแขวนไว้ข้างหลังด้วยนะเหมือนป้ายบอกรังโชคดีให้เราว่ารอบนี้ต้องผ่านไปให้ได้น้องหมาน่ารักมากเลยคือแบบนั่งมองไปก็เพลินดีบางทีนั่งมองจะลืมกดสกิลเช็คเลยนะ น่ารักมากโอเคถอดรหัสต่อไปตอนนี้ยังไม่เห็นทันเลยว่าเป็นตัวอะไรตรงนี้เครื่องถอดรหัส3 เครื่องรวดเลยนะคะจะเสร็จแล้วฮึบเรียบร้อยเสร็จแล้วต่อไปพนักงานเฮ้ยเหมือนทันมาว่านั่นไงป้วงไปแล้ว1 คนโอเคก็มาถอดรหัสตรงนี้กันต่อเลยดีกว่าแต่ว่าไปแล้วนะเจ้าหมาตัวนี้เนี่ยอุ้ยก็มันจะพูดเลยล้มพอดีโอเคเดี๋ยวไปช่วยคือเจ้าหมาตัวนี้เนี่ยมันเป็นแบบมันเป็นตัวที่แบบน่าเอ็นดูมากเลยนะเวลาเราขึ้นจะลงจะทำอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะแบบตามเราไปทุกที่เลยนะเดี๋ยวไปช่วยนั่นก่อนไปช่วยลักกี้ก่อนตีหนูไปลักกี้โอเคไปเลยไปดีกว่าอย่าตรงนี้เลยเพราะว่าเราไม่ไหวแล้วไปถอดรหัสเครื่องเดิมตอนดีกว่าตอนนี้โหมาเลยมีคนไปช่วยแล้วนะเมื่อกี้นึกว่าจะตายแล้วนะเนี่ยเราลากมาทางนี้เพื่อ
ไม่รู้เขามาทางนี้หรือเปล่าแต่ว่าที่แน่ๆเขาล้มไปแล้วนะชายผู้มีโชคตรงนี้ก็อยู่ใกล้ฮันแล้วละสิเดี๋ยวต้องรีบถอดรหัสให้เสร็จแล้วรีบไปเครื่องนู้นโอเคเร็วๆเฮ้ยเฮ้ยขอแอบก่อนนะเดี๋ยวเขาเห็นเราแล้วซวยเลยเดี๋ยวเห็นเราแล้วงานเข้าขี้เกียจมาจู๊อุ้ยไปนู่นละโอเคไม่ได้อยู่แถวนี้ก็โล่งนะคะตอนนี้โล่งมากถอดรหัสสบายแต่เดี๋ยวมันจะไม่สบายก็ตรงว่าเพื่อนล้มไปแล้วเฮ้ยมันจะมาไหมเอาไงดีเนี่ยทีนี้เหมือนต้องใช้ปืนแล้วล่ะปวงหนีไปพินเทสหนีไปก่อนเมื่อกี้สตัน2 ทีเต็มเนี่ยน้องหมามันน่ารักมากเลยอะดูสิมันแบบมันนั่งรอจนกว่าคนจะมาช่วยนะนี่คือนั่งรอหูตกเลยนะน่ารักมากมีใครอยู่แถวนี้ไหมอะเฮ้ยพินเทสอุทัยยังมาช่วยเรานะโอ้ล้มคู่เลยดับเบิลคิวโอ้ยไอหมอนั้นก็หมอมาช่วยหน่อยเหอะหมอหมอแบบไปไหนก็ไม่รู้หมอมาช่วยบ้างก็ดีหมอหมออยู่นี่หมอช่วยดิโอ้ยเพื่อนมันมาแล้วพี่มันมาแล้วปืนก็หมดแล้วซะด้วยสิหมอนั่นหมอมานี่หมอจะหนีหนูไปไหนหมอมาหาหนูก่อนหมอฮิวไปหมอไปหมอหนีโอเคตรงนี้แหละเหลือกันอยู่2 คนละคราวนี้แหละจะรอดไหมอะขอไปเปิดกล่องก่อนนะแป๊บนึงหมอโอ้ยหันมาแล้วมันไม่มาหาเราแล้วอะโอ้ยมาอีกแล้วทำไมจะต้องมาตอนเราเปิดกล่องโอ้ my god ขอหาของไปช่วยหมอก่อนนะมีอะไรที่พันพอจะช่วยได้บ้างไหมเอาหนังสือมาเพื่อไม่รู้ว่ามาทำไมนะ
หมอจะตายแล้วต้องตายไปด้วยกันหมอบายหมอหนูไปแล้ว จะไม่ไหวแล้วบายบายฆ่าฉันให้ตายดีกว่าไปบายบายหมอขอโทษไม่รู้จะรอดหรือเปล่าเดี๋ยวเราสังเกตการณ์ก่อนดีกว่าถึงตอนนี้จะแพ้แต่ว่าก็ไม่เป็นไรเฮ้ยหมอเหมือนแจ็คคนนี้เขาจะไม่ปราณีอะไรเลยนะนึกว่าจะปล่อยไงก็ไม่ปล่อยด้วยนะคะโอเคชึบโอเคงั้นสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่อง Emma Wu Channel ด้วยนะคะก็ถ้าเกิดอยากให้ทำหรือว่าเล่นตัวอะไรอีกก็เม้นต์มาได้เลยนะคะโอเคสำหรับวันนี้ไปละค่ะบ๊ายบาย